โวหารมาว่าสติไม่มีมากเกินไปมีแต่น้อยเกินไปนะคำว่าสตินี่เหตุคือสติผลจึงเป็นสมาธิเพราะฉะนั้นสมาธิก็ไม่มีมากเกินไปมีแต่น้อยเกินไปถ้าคำว่าสมาธิมากเกินไปพูดคำนี้ขึ้นมานี่แสดงว่าไม่รู้จักสมาธิงั้นจะมีคำว่าอนันตริยสมาธิไว้ทำไมสมาธิที่เป็นหนึ่งเชื่อมต่อเป็นสายน้ำเห็นไหมเข้าถึงความเป็นสมาธิแน่นแนบแน่เขาเรียกว่าเข้าถึงคำว่าสมาธิแนบแน่นเป็นหนึ่งมันมีมากกว่านั้นอยู่เหรอมันเป็นวลีโวหารไอ้คำว่าสมาธิมากเกินไปสติมากเกินไปนี่สติไม่มีมากเกินไปมีแต่น้อยเกินไปสตินี่ไม่มีหรอกจะพูดว่าสติที่มากเกินไปโหเราบอกกลัวติดสุขนี่ให้มันติดก่อนนะวะให้มันติดก่อนเหมือนคนที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยเขาพูดว่าตัวเองรวยสักทีไหมถ้ามันรู้จักพอนะมันคงหยุดหาเงินแล้วไม่มีทางหรอกผมบอกเลยไม่มีทางติดเพราะความสุขนั้นมันก็ไม่เที่ยงถ้าจิตมันเป็นสมาธิจริงๆเนี่ยถ้าจิตมันเข้าถึงสมาธิได้คำว่าสมาธิเรียกว่าสัมมาสมาธิสมาธิที่เป็นที่ถูกต้องเป็นสมาธิที่ควรเจริญที่ถูกต้องไม่ใช่ความสงบแบบเข้าไปนิ่วในฌานอย่างนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าสภาวะความสงบคำว่าสมาธิคือมีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาสงบก็รู้ว่ามันสงบไม่สงบก็รู้ว่ามันไม่สงบเนี่ยคือมีตัวรู้นั่นเด่นอย่างคำขององค์หลวงตามหาบัวท่านจะพูดว่ามีตัวรู้เด่นครอบโลกธาตุอยู่เห็นไหมท่านพูดไว้อย่างเงี้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นพูดไว้เป็นภาษาของผมเหรอมันจะรู้อยู่ข้างในนี่ความรู้ทั้งหมดจะไม่ส่งออกเกินปลายเส้นขนเลยคือมันจะไม่ออกไปข้างนอกมันจะมีสติรู้เพียงแค่ฐานของกายเท่านั้นนี่คือความเป็นสมาธิจริงๆความคิดผุดขึ้นปุ๊บจะรู้แล้วจะไม่สนใจด้วยว่ามันคิดเรื่องอะไรเพียงแค่รู้ว่ามันคิดเท่านั้นเองแล้วก็กลับมาที่ฐานมันกลับโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติเหมือนเรารู้ตัวอยู่ไม่เกิดความสลึมสลือมีความตื่นรู้อยู่นิวรณ์เข้าถึงไม่ได้ผู้ที่มีสมาธินิวรณ์จะไม่ปรากฏขึ้นความเกียจค้านจะไม่มีความง่วงเหงาหาวนอนจะไม่มีจนกว่าจะถึงเวลาที่มันควรนอนนะมันจะรู้ด้วยว่าเวลานี้ควรหลับพักผ่อนก็พักผ่อนแต่ระหว่างนี้เวลาที่มันไม่เคยหลับไม่เคยนอนนี่ไม่มีหรอกจะมาง่วงเหงาหาวนอนเขาเรียกว่าจิตมันตื่นอยู่ตลอดเวลาคนที่บอกว่าสมาธิมากเกินไปสติมากเกินไปนี่ผมบอกเลยว่าเป็นวลีโวหารเท่านั้นนะกลัวติดสุขนี่ให้มันติดอยู่สัก10 ปีไปเนี่ยความสุขในฌานควรเจริญอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าท่านตัดไว้เลยไปเปิดดูก็ได้นะใครจะมาแย้งผมความสงบความสุขที่เกิดจากฌานหรือเรียกว่าสมาธิเป็นสิ่งที่ควรเจริญให้ยิ่งถ้าหากจิตไม่มีความสงบเป็นเครื่องเป็นอาหารของจิตย่อมถอยกลับมาเสพเรื่องของกามยังไงมันก็ต้องกินถ้าเป็นร่างกายเนี่ยมันขาดอาหารไม่ได้จิตก็เหมือนกัน
ตราบใดที่มันยังมีจิตอยู่มันต้องเสพสิ่งนี้เขาเรียกว่าวิหารธรรมเครื่องอยู่ของจิตอย่างพระอรหันต์นี่ก็มีลมอยู่เป็นเครื่องอยู่จนวันตายพระอรหันต์นี่อยู่กับลมจนวันตายมันคืออาหารของจิตที่ต้องเสพตราบใดที่มันยังมีจิตอยู่ตราบใดที่มันยังอยู่มีรูปมีนามนี่อยู่มันต้องอาศัยลมเป็นเครื่องอยู่อาศัยความสงบเป็นเครื่องอยู่หากจิตไม่ได้รับความสงบเป็นอาหารเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตนะจิตย่อมถอยกลับไปเสพเรื่องของกามอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเสพสังเกตว่าเวลามันสงบเนี่ยโอ้ยอาหารมันก็ไม่ค่อยจะกินข้าวนี่มันก็ไม่ค่อยกินนอนมันก็ไม่ค่อยนอนไม่นอน3-4 วันก็ได้ถ้ามันเข้าถึงความสงบได้ไม่กิน3-4 วันก็ได้ถ้ามันเข้าถึงความสงบได้โทรศัพท์นี่ไม่ต้องพูดถึงมันไม่จับเลยละมันจะนั่งเฉยๆยืนเฉยๆเดินเฉยๆอยู่งั้นความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆนี่จะไม่มีกำลังจะถูกกดไว้หมดพูดง่ายคือนิวรณ์เข้าไม่ถึงจิตอารมณ์เข้าไม่ถึงจิตมันเป็นอย่างนั้นคนไม่สงบอะสิมีครูบาอาจารย์หลายท่านมากเลยนะพูดเรื่องนี้ผมนี่ก็ว่าจะไม่แย้งแต่ถ้าพูดไปปุ๊บอย่างปูเรียมเนี่ยเอาถ้าไม่สงบมันจะอยากทำสมาธิเหรอนะทำไปทำมาก็ขี้เกียจแล้วทีนี้เพราะไม่มีอาหารของจิตไงแต่ถ้ามันอยากได้ปุ๊บนี่มันเคยได้กินอาหารประเภทอร่อยมันก็ต้องปรุงขึ้นมาทำอย่างไรเราถึงจะเข้าไปเสพอารมณ์นั้นได้อีกเห็นไหมเพราะว่าอารมณ์นั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสตินี่แน่นผึงหมดแล้วจนกว่าจิตตัวนั้นจะเข้าสู่สภาวะฌานนั่นเป็นขั้นเป็นตอนมันไปอยู่ไม่ต้องกลัวหรอกติดสุขผมบอกเลยไม่มีใครติดสุขหรอกเพราะความสุขมันก็ไม่เที่ยงตรงนั้นน่ะยิ่งเข้าไปสงบมากเท่าไหร่มันยิ่งเห็นการไหวของก็เรียกว่าเห็นอาการของจิตที่มันเคลื่อนมากเท่านั้นเหมือนน้ำที่มันนิ่งมากเท่าไหร่แค่ใบไม้หล่นกระทบปึ๋งเดียวนี่มันรู้แล้วน้ำที่มันนิ่งมากบนใบไม้เนี่ยที่มันยังไม่ต้องลมอย่างเงี้ยแค่มีลมมาสัมผัสนิดเดียวปุ๊บนี่ใบไม้ขยับเนี่ยมันก็เห็นแล้วรู้แล้วมันรู้เองว่าความสุขที่มันมีอยู่มันถอยลงมันลดลงมันเห็นซ้ำๆซากๆอยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าเข้าออกในความสงบนั้นเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีจิตจะเห็นความเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงโดยธรรมชาติของจิตเห็นไหมเนี่ยเอามาบอกแทนเฮามากูได้เราด้วยกันฮะมาบอกแทนเฮานี่เนี่ยถ้ามีเสียงมาแทรกมันหายเนี่ยไม่ใช่ของฟังง่ายนะธรรมะคือประสบการณ์ผมที่ปฏิบัติมากูจะรู้กูจะเห็นมานี่มาพูดของจริงให้กันฟังนี่ในสมัยก่อนนี่โอ้ยกูจะเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะใช้เวลาไม่รู้เท่าไหร่พอเขาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเขาจึงมีความมั่นคงในพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่นี่ผมว่ามันฟังง่ายเกินเนี่ยมันเหมือนของที่อยู่ใกล้แล้วไม่เห็นค่าเห็นเป็นของที่ไร้สาระไม่มีค่าแต่พูดนี่ธรรมะที่กำลังสื่ออยู่ตรงนี้มันคือ
สิ่งที่จะพาเราพ้นออกจากความทุกข์ได้สิ่งที่จะทำให้เราฉลาดขึ้นได้ไม่ใช่ของพูดเล่นไม่ใช่ของเอามาพูดกันเล่นๆไม่ใช่เอามาพูดโอ้อวดกันแต่มันพูดเพื่อให้เกิดปัญญาให้เราเฮ้ยที่เราพูดเนี่ยมันสามารถพัฒนาตนได้ไหมเห็นไหมสมัยก่อนนี่เขาฟังธรรมแล้วทำไมเขาบรรลุธรรมเพราะเขาเห็นค่าของธรรมะพอเห็นค่าปุ๊บเขาตั้งใจฟังน้อมนำเข้ามาเทียบเคียงกับประสบการณ์ตนเพียงแค่ไขแก๊กเดียวนั่นแหละที่มันเทียบกับประสบการณ์ตนแล้วเกิดความแจ้งขึ้นมาในตนก็สามารถเข้าถึงกระแสของธรรมได้แค่ตั้งใจฟังแค่ฟังไปเรื่อยนี่ความสงบก็เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ของพูดเล่นผมนี่แทบถ้าไม่ขึ้นมานั่งตรงนี้ผมแทบไม่พูดธรรมะเลยนะผมไม่พูดเลยแหละถ้าไม่ถามผมเว้นจะถามผมเท่านั้นของนี้มันไม่ใช่ของพูดซีซัวพูดเล่นพูดมั่วพูดกับใครก็ได้เนี่ยที่พูดนี่อยากเห็นค่าให้เห็นค่าเห็นความสำคัญให้มันได้ประโยชน์นะให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเองจิตคำว่าจิตเนี่ยเป็นการถกเถียงกันมากในเรื่องของภาษาหากไม่กำหนดภาษาเทียบเคียงกับสภาวะเราจะไม่สามารถรู้ได้ให้หมายเอาจิตเป็นเราเรามาฝึกตนต้องรู้ว่าตนคืออะไรก่อนที่จะทำลายตนต้องเห็นตนอย่างแจ่มแจ้งก่อนหากยังไม่รู้ว่าตนคืออะไรมันจะเล็งสิ่งใดถูกเป้ายังไม่นิ่งให้หมายเอาจิตเป็นตนเรามาฝึกตนก็คือฝึกจิตเราไม่ได้มาฝึกร่างกายแต่เราอาศัยร่างกายเพื่อพัฒนาจิตร่างกายมันพอเป็นพออยู่สุขบ้างทุกข์บ้างเหนื่อยบ้างสบายบ้างเอาพออยู่ไม่ให้ลำบากเกินไปไม่ให้สบายเกินไปเรียกว่าความพอดีแต่ละคนก็ไปหาเอาหากรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจให้รู้เลยว่านั่นน่ะมันสบายเกินไปจนมันหูไม่ไหวแล้วนั่นคือมันลำบากเกินไปดูความพอดีท่านจึงมีข้อวัดขึ้นมาไงข้อวัดข้อปฏิบัติขึ้นมาให้เทียบเคียงตรงนั้นหากใครยังไม่ได้มาตรฐานของตนอาศัยกายเพื่อพัฒนาจิตที่นี่เขาเรียกว่าอาศัยสมมุติอาศัยสมบัติที่ได้มานี่คือกายนี่เพื่อให้ใจนี่ได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรว่าเป็นเราจริงๆถ้าหมายว่าไอ้ก้อนที่เรานั่งอยู่เนี่ยเป็นเรานี่หน้าตาอย่างนี้เพศนี้ชื่อนี้เป็นเราแสดงว่าไอ้ตัวเราเนี่ยก็ไม่แน่เพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าจะพูดตามหลักของวิทยาศาสตร์นี่ทุกเซลล์ทุกอนูเซลล์ล้วนเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมเห็นกายในกายตั้งแต่หยาบๆจนถึงละเอียดถ้าศึกษาเรื่องของกายเนี่ยตั้งแต่ไอ้ก้อนที่เป็นธาตุสีหยาบๆสิ่งปฏิกูลต่างๆที่อยู่ในกายนี่เห็นความไม่สวยไม่งาม
ห็นความเน่าเปื่อยเน่าเหม็นของร่างกายสังขารนี้นี่เป็นการเห็นกายในกายแบบหยาบๆเพราะว่าไอ้ก้อนนี้เป็นเราจริงทำไมเราควบคุมบัญชาการไม่ได้ห้ามเจ็บมันก็เจ็บไม่อยากให้มันเจ็บมันก็เจ็บไม่อยากให้มันปวดมันก็ปวดแค่เห็นแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าไอ้ก้อนนี้เป็นแค่เครื่องอาศัยเท่านั้นไม่ใช่เราไส้ติ่งที่เคยตัดออกไปทำไมไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเราอยู่ในไส้ติ่งนั่นเลยไหนนะว่าเราของเราความรู้สึกทำไมมันอยู่ข้างในนี้ตลอดเวลาอ้าวเนี่ยสิ่งที่มันตัดออกไปสมมติว่าแขนขาดนี้เอาแขนขาดออกไปปึ้งนี่มันมีความรู้สึกว่าเป็นเราอยู่ในแขนนั้นไหมความรู้สึกนะความรู้สึกเนี่ยมันมีไหมอยู่ในแขนนั่นน่ะทำไมความรู้สึกมันยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมตรงนั้นทำไมมันไม่มีความรู้สึกอะไรไม่มีความเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นเลยทำไมมันยังอยู่ในนี้ถ้าว่าแขนนั่นน่ะเป็นเราจริงๆไอ้นั่นก็แขนของเราไม่ใช่เหรอทำไมความรู้สึกเจ็บปวดถึงไม่มีทำไมเป็นเหมือนที่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นก้อนวางอยู่นั่นใช่ไหมไม่ต่างจากกระโถนนี้หรอความรู้สึกนะเห็นไหมถ้าไม้ตัวนั้นเป็นเราจริงๆเนี่ยแค่เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้ก้อนนี้ไม่ใช่เราจริงๆไม่อยากให้มันตายมันก็ตายแล้วอะไรล่ะคือเราทีนี้ขนาดนอนหลับเนี่ยเวลานอนหลับปุ๊บไม่มีความรู้สึกเลยนอนอยู่ท่าไหนร้อนหนาวไม่มีความรู้สึกถูกไหมหายใจดูไหมหายใจไม่รู้เรื่องจะร้อนจะหนาวนี่ก็ไม่รู้ตอนตื่นเท่านั้นเองพอรู้สึกตัวขึ้นมาปึ้งพูดง่ายๆคือจิตมันรวมกับขันจิตมันรวมกับขันปุ๊บถึงรู้สึกตัวขึ้นมาบ้างถึงรู้ว่าเฮ้ยหนาวรีบคว้าผ้าห่มมาห่มนั่นเห็นไหมระหว่างที่จิตทิ้งกายไปชั่วขณะนึงไปอยู่ที่ไหนล่ะทีนี้ไอ้ความรู้สึกของตัวที่เป็นตัวตนนั้นไปอยู่ไหนนู่นมันอยู่ในฝันนู่นฝันดีก็มีความสุขเลยทีนี้โอ้สนุกสนานฝันว่าถูกหวยดีใจไปขึ้นเลขเอาไปหอบเอาเงินขึ้นเงินมาฝันว่าผีไล่สู้กับผีฝันไม่ดีวิ่งหนีทั้งทุกข์ทั้งเหนื่อยอ้าวทำไมมันอยู่ข้างในนั่นน่ะความรู้สึกทำไมมันอยู่ข้างในหรือเอาง่ายๆเนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ยเราไม่ขยับลองนั่งให้มันนิ่งๆไอ้ก้อนนี้จะไม่รู้สึกว่าเป็นเราเลยความรู้สึกว่าเป็นเราจะอยู่ในหัวนุ่นหรือความคิดนั่นเห็นไหมนี่เรากำลังตามหาตัวตนที่แท้จริงอยู่ว่ามันคืออะไรหากหมายความคิดเป็นเราล่ะทีนี้เขาเรียกว่ารู้ไม่เท่าทันความคิดหมายเอาความคิดเป็นตนคิดอะไรขึ้นมาก็จึงว่าตนคิดพอสำคัญมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นว่าความคิดนั้นเป็นเราพอมันคิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็เป็นผู้รับทั้งหมดเลยทุกข์ขึ้นมาเลยแค่คิดตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์เนี่ยคิดเจอพุทธรูปตำหนิพระพุทธรูปเจอครูบาอาจารย์ตำหนิเจอคนนั้นคนนี้ตำหนิตัวเองนี่ทุกข์อยู่ตลอดเวลาไม่รู้จบคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีเป้าหมายเอาสำคัญว่าตัวเองคิดแต่พอมาดูดีแล้วนี่กูทำไมไม่ได้คิดเรื่องนี้ไปเจอพระพุทธรูปนี่ตำหนิพระพุทธรูปปั๊บทำไมคิดไปอย่างนั้นวะเจอครูบาอาจารย์ตำหนิครูบาอาจารย์ปุ๊บทำไมเราคิดไปอย่างนั้นคิดไม่ดีงั้นเกิ
เกิดความทุกข์ใจขึ้นมาเพราะสำคัญว่าตนเป็นคนคิดความเป็นจริงแล้วมันคิดต่างหากไม่ใช่เราคิดมันคิดของมันเองมันเกิดจากอนุสัยที่มันฝังลึกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาใจที่มันยังไม่ดีใจที่มันยังไม่ฉลาดสร้างแต่เหตุสร้างแต่ความทุกข์ให้กับตนจนมาเห็นความคิดอย่างแจ่มแจ้งจะเห็นความคิดได้อย่างแจ่มแจ้งผู้รู้ต้องมีกำลังก่อนหรือสติต้องมีกำลังก่อนเท่าทันความคิดแต่เท่าทันความคิดจะเห็นความคิดได้ต้องพยายามอยู่กับลมให้ได้พอความคิดผุดขึ้นมาปุ๊บเห็นปั๊บดับปั๊บเหมือนเราตั้งใจเนี่ยจะอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยหรือไม่แต่หายใจเข้าปุ๊บหายใจออกโทเนี่ยแล้วมีความคิดอื่นเข้ามาแทรกปุ๊บเราจะรู้เลยว่านั่นเป็นสิ่งที่เราบังคับบัญชาการไม่ได้มันมาจากไหนไอ้สิ่งนี้มันมาจากไหนทั้งที่เราเจตนาพยายามอยู่กับอีกสิ่งหนึ่งแต่อีกสิ่งหนึ่งยังผุดปรากฏขึ้นมาเห็นไหมไอ้สิ่งที่มันคิดขึ้นมานั้นมันคืออะไรใหม่เลยจะเป็นเพียงแค่ความคิดที่เป็นพุทโธหรือว่าความคิดที่ไหลไปเลยมีอยู่แค่นั้นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่พอลืมพุทโธปุ๊บไหลไปกับความคิดไปนู่นไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้ไปไกลไปนู่นรู้ตัวอีกทีนึงอ้าวมันคิดมาถึงนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะมาถึงนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ค่อยกลับมาหาลมอีกถูกไหมเป็นอย่างนั้นไหมทีนี้ปฏิบัติไปปฏิบัติมาเห็นอย่างนี้ซ้ำๆซากๆปฏิบัติไปปฏิบัติมาจนมาเห็นทั้งลมหายใจและเห็นทั้งความคิดพร้อมๆกันถ้าเป็นของผมเนี่ยจะเห็นทั้งพุทโธแล้วก็ความคิดที่ผุดขึ้นมาพร้อมกันผมก็รู้สึกว่าอ้าวปฏิบัติทำไมเราไม่รู้สึกว่ามันไม่ก้าวหน้าเลยยิ่งปฏิบัติยิ่งไม่ทันทำไมมันยังคิดอยู่แล้วทั้งที่ตัวเองนี่พุทโธอยู่เนี่ยแต่ความคิดก็ยังผุดขึ้นมาได้เหมือนเราสวดมนต์เนี่ยเราสวดมนต์อยู่แต่มีความคิดแทรกถ้าสวดออกเสียงเนี่ยยิ่งชัดเลยสวดออกเสียงปุ๊บจะมีความคิดอยู่ในหัวนี่มันทำนาได้เป็นทุ่งเลยถ้าปลูกทุเรียนมันไปเก็บทุเรียนเก็บทุเรียนได้เป็นสวนทั้งที่ตัวเองนั่งสวดมนต์อยู่เนี่ยเห็นไหมถ้าสวดในใจนี่ก็จะบางลงหน่อยความคิดก็จะบางลงหน่อยนี่เราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเนี่ยทำไมความคิดมันแทรกขึ้นมาเห็นทั้งพุทโธเห็นทั้งความคิดพร้อมๆกันถ้าเกิดสภาวะอย่างนี้ขึ้นมาให้รู้เลยว่าเนี่ยเราพัฒนาขึ้นมาในอีกขั้นหนึ่งนะเขาเรียกว่าทันความคิดและยังรักษาลมไว้ได้ด้วยแต่ยังไม่ถูกเลือกฝั่งเท่านั้นเองเรายังไม่ถูกเลือกฝั่งแต่คนส่วนใหญ่พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บจะคิดว่าตัวเองไม่พัฒนาแต่นี่คือมันพัฒนาแล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไหลไปกับความคิดโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยไหลไปนู่นเป็นรู้ตัวทีนึงโอ้กูมาถึงนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คิดไปนู่นกราบมาลมอีกแต่มันก็ไปมันอยู่งั้นเนี่ยเห็นไหมที่นี่นี่มาถึงจุดนี้จุดที่มันจะเลือกฝั่งให้เราเพิ่มกำลังคือการเพ่งเข้าไปอีกเพิ่มกำลังฝ่ายลมหายใจเข้าไปประหนึ่งว่าเราสอดได้เข้ารูเข็มเห็นไหมคนที่มันสอดได้เข้ารูเข็มเนี่ยมันตั้งใจแค่ไหนพ
พยายามอยู่กับลมหายใจให้ได้เสริมกำลังฝั่งลมหายใจและอย่าไปสนใจฝั่งความคิดถ้ามาถึงฝั่งนี้จิตจะมุ่งเข้าสู่ความสงบเป็นอาหารระหว่างตรงนี้เป็นจุดที่เรียนรู้ตรงนี้มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้แต่เราจะมุ่งเข้าไปสู่ความสงบมันต้องไปอย่างนั้นให้จิตนี้มีกำลังจากความสงบก่อนหากจิตไม่สงบเลยจิตจะไม่สามารถมีกำลังเรียนรู้ธรรมขั้นละเอียดได้จะเป็นเพียงแค่ทำขั้นสัญญาความจำหรือเรียกว่าอ่านเอาจำเอาเท่านั้นแล้วก็มาตีความต่อให้รู้จนหมดตู้พระไตรปิฎกแต่ความทุกข์นี่ยังหนักเต็มหัวอยู่เหมือนเดิมปฏิเสธไม่ได้หลบหนีไม่ได้คนอื่นไม่รู้ตนเองรู้อยู่เต็มหัวอกหัวใจเขาเรียกว่ารู้แต่เอาตัวเองไม่รอดแต่พอจิตได้รับความสงบเป็นอาหารของจิตเรียกว่าจิตมีกำลังจากความสงบจิตจะเรียนรู้สภาวะที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติทีนี้การเรียนรู้ทั้งหมดจะถูกรู้ถูกดูเท่านั้นจะไม่มีภาษาธรรมนี่จึงเรียนรู้ด้วยความเป็นกลางจริงๆศึกษาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงที่มันปรากฏเท่านั้นอะไรล่ะไม่ใช่ไปศึกษาข้างนอกนะถึงศึกษาข้างนอกก็ต้องน้อมเข้ามาใส่ตนอย่างเดินบิณฑบาตเนี่ยเดี๋ยวเห็นคนแก่เดี๋ยวเห็นเด็กเดี๋ยวเห็นคนสวยจะเห็นความพอใจความไม่พอใจปรากฏขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยคือการเรียนรู้ธรรมทั้งหมดทั้งมวลชี้ลงไปเห็นสิ่งเดียวกันคือความพอใจความไม่พอใจเพราะนั่นคือต้นเหตุของทุกข์ทั้งหมดพอใจปุ๊บเกิดความคิดปรุงแต่งปั๊บไม่พอใจปุ๊บเกิดความคิดปรุงแต่งปั๊บสภาวะต่างๆทั้งหมดทั้งมวลมันจึงชี้ลงไปที่ตัณหาตัวเดียวเท่านั้นเพราะตัณหาตัวนั้นเป็นตัวสร้างขึ้นมาเขาเรียกว่าอนุสัยที่มันคล้องอยู่ในจิตในใจทั้งหมดเลยเอาสิถ้าไม่ทุกข์เพราะพอใจกับไม่พอใจเนี่ยเอาไปค้นดูดิอะไรที่เราไม่สนใจกับเฉยได้ทั้งหมดอะไรที่เราสนใจขึ้นมาปั๊บนี่เกิดความอยากได้นี่มันไม่ได้อยากได้เฉยๆนี่อยากได้ปุ๊บมันทันมันก็จบถ้าไม่ทันอะไรทีนี้คิดต่อแล้วทำยังไงถึงจะได้วะเกิดอารมณ์ปุ๊บขึ้นมาอยากได้ปุ๊บนี่เกิดความพอใจยินดีขึ้นมาแล้วไอ้ตัวความพอใจยินดีน่ะจะผลักดันให้มันคิดขึ้นมาต่อเดี๋ยวไปเจอคนนี้ปุ๊บไม่พอใจปุ๊บเกิดความไม่พอใจขึ้นมาเลยเพราะสัญญาเก่ามันมีอยู่แล้วสัญญาที่มันจดจำไว้ก็เรียกว่าอุปทานนี่ฝังรากลึกในสัญญานั้นในความรู้สึกนั้นเหมือนคนเห็นงูแล้วกลัวเนี่ยเพราะสัญญามีอยู่แล้วมันกลัวเป็นต้นทุนอยู่แล้วสัญญาแรกนี่สำคัญบางทีงูตัวนั้นอาจจะเป็นงูที่ไม่มีพิษก็ได้เป็นงูที่น่ารักก็ได้แต่สำคัญว่างูเป็นสิ่งที่ให้โทษเป็นสัตว์มีพิษเป็นสัตว์อันตรายแค่เห็นงูปุ๊บสัญญาก็ตีแล้วปับทำงานอย่างรวดเร็วเกิดความกลัวขึ้นมาเพราะกลัวก็ไม่กล้าเข้าใกล้ถอยหนีตัวการมาราคะก็เช่นกันอย่างคนที่มีลูกมีเมียเนี่ยคนที่มีเมียแค่ได้กลิ่นสบู่ที่เคยชินเท่านั้นแหละเป็นเรื่องไหมนี่แค่กลิ่นสบู่นะเกิดการปรุงแต่งต่อทันทีหากไม่รู้ทันมันแต่ถ้ารู้ทันมันก็คือจบนั่นให้รู้เลยว่าอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในสัญญานั้นยังไม่ได้ถูกชำระได้กลิ่นสบู่แทนที่ไม่ได้สักแต่ว่าได้กลิ่นแต่มันกลับคิดปรุงไปในเรื่อง
ในสิ่งที่มันพอใจสิ่งที่มันเคยเสพเคยสมเห็นไหมนี่คือการทำงานของมันเป็นอย่างนั้นการทำงานของจิตมันเป็นอย่างนั้นและไอ้ความพอใจความไม่พอใจเรียกง่ายๆว่าชอบกับไม่ชอบจะเป็นตัวผลักดันให้มันคิดไอ้ความคิดนี่เป็นเหมือนเครื่องปั่นไฟเลยนะทีนี้นะความคิดนี่เป็นเหมือนเครื่องปั่นไฟหากไม่หยุดคิดนั่นก็หมายถึงว่าไฟมันปั่นอยู่ตลอดเวลาอารมณ์นั่นก็อารมณ์เปรียบเสมือนกระแสของไฟไอ้อารมณ์น่ะมันเหมือนกับกระแสของไฟนี่พอมันปั่นปุ๊บมันคิดปุ๊บมันจะส่งอารมณ์เข้ามาป้อนให้จิตอยู่ตลอดเวลาพอเข้าใจไหมแต่ผมพูดนี้หยุดคิดเมื่อไหร่ปุ๊บนั่นหมายถึงเราดับเครื่องปั่นไฟตัดกระแสพลังงานมันเลยปุ๊บอารมณ์ก็ยังไม่ถึงทีนี้อารมณ์ก็จะหมดไปดาวลงไปลดลงไปหากยังคิดอยู่ย่อมเป็นผู้เสพอารมณ์อยู่เห็นไหมนี่คือวิธีตัดกระแสจนตัดให้มันสั้นเข้าเขาเรียกว่าตัดภพตัดชาติแล้วทุกข์เพราะอารมณ์นี้เราจะออกจากอารมณ์นี่เราต้องรู้ว่าที่มาของอารมณ์มาจากไหนและมันเป็นรวมอยู่ที่ไหนในเมื่อเห็นต้นตอมาแล้วว่าหนึ่งสัญญาเก่าที่มันพอใจยินดีนั่นแหละที่มันสำคัญยึดมั่นไว้ผลักดันให้มันคิดปรุงแต่งขึ้นมาตัดกระแสการคิดปรุงแต่งปุ๊บเห็นไหมหมดเข้ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วทีนี้มันจะเหลือแต่สัญญาเก่าทำยังไงถึงจะถอดถอนสัญญานั้นออกมาได้ความยึดมั่นถือมั่นสัญญานั้นไม่ใช่ว่าหายไปนะมันก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ไม่มีผู้เข้าไปยึดในสัญญานั้นต่างหากพูดก็พูดเรื่องเดิมแต่ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องเหมือนเดิมเมื่อก่อนนี่สมมุติว่าอย่างผู้ชายเรานี่ถ้าพูดถึงเรื่องผู้หญิงนี่พูดถึงผู้หญิงพูดถึงเมียตัวเองนี่ปั๊บนี่มันตีเลยอารมณ์ตีขึ้นมาเลยแต่พอมันเข้าถึงการตัดกระแสได้ปุ๊บก็พูดถึงเรื่องเมียตัวเองเรื่องหำหีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่อารมณ์ไม่ปรากฏอยู่ในนั้นนั่นคือไม่มีผู้เสพอารมณ์แล้วทั้งที่พูดเรื่องเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมเห็นไหมนั่นเพราะอุปทานที่มันเคยสำคัญว่าสิ่งนั้นเป็นของเราถูกทำลายลงถูกถอนออกไม่มีความยึดมั่นในสิ่งนั้นจึงไม่มีโทษในสิ่งนั้นการพูดทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่สัญญาขันธ์เท่านั้นเป็นความจำแต่ไม่มีผู้รับอารมณ์ในการแสดงนั้นคือไม่มีกรรมแล้วหมดกรรมแล้วสิ้นกรรมแล้วไม่มีผู้รับกรรมแล้วอีกต่อไปเป็นอย่างนั้นเห็นไหมลองไปเทียบดูนะครับผมว่านะไปเทียบเคียงดูสิ่งที่ผมพูดวันนี้ผมว่าผมพูดไม่ชัดมากแล้วนะเรื่องการเกิดของอารมณ์เนี่ยผมอาจจะพูดไม่ตรงตำราแต่ไม่หนีตำราผมอาจจะไม่พูดเต็มรอบของปฏิจจสมุปบาทผมเชื่อว่าต่อให้ไปอ่านก็ไม่เข้าใจหรอกมีทางเข้าใจหรอกหากไม่เกิดประสบการณ์กับตนเองขึ้นมาจะไปอ่านจำเอานี่ใช้ไม่ได้ปฏิจจสมุปบาทนี่สำคัญแต่ไม่ใช่สำคัญในภาษาที่ว่าเพราะสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งนี้ไม่ใช่อย่างนั้นตัวตำราตัวนี้ก็เพื่อเห็นว่าทุกข์นี้เกิดขึ้นมาจากที่ใดและตัวใดเป็นตัวผลักดันให้มันทุกข์เห็นไหมมันวนอย่างนี้เลยมันวนอย่างนี้หากออกจากวงวัฏวนของวงรอบกิเลสนี้ไม่ได้ก็ย่อมรับผลมันเสมอในวงการทำงานของปฏิจจสมุปบาทตัวนี้
ผมบอกแค่เห็นทุกข์เนี่ยเอามันไปยากตรงไหนนะหากมีสติจึงกำหนดรู้เท่าทันความทุกข์เมื่อรู้เท่าทันความทุกข์เกิดจิตสำนึกขึ้นมาในตนว่าทำอย่างไรเนาะเราจึงจะพ้นออกจากทุกข์นี่คือสัมมาทิฏฐิเห็นแล้วว่าตัวเองทุกข์ทีนี้ทำอย่างไรตัวเองถึงจะพ้นออกจากทุกข์ได้ทีนี้ก็ต้องรู้ว่าต้นเหตุของทุกข์มันเป็นยังไงทุกข์เพราะตัณหานั่นแหละคนดูอยากสงบปฏิบัติธรรมนี่ทำไมมันทุกข์นักทุกข์หนาเนี่ยเพราะมันอยากสงบพอไม่สงบเป็นไงทีนี้ทุกข์เนี่ยไอ้ความอยากกับไม่อยากนี่ไม่มีผลเลยจะสงบหรือไม่สงบมันอยู่ที่เหตุนั้นจะถึงผลหรือไม่ต่างหากหากเจริญสติอยู่กับลมเข้าลมออกไปเรื่อยๆประคองจิตให้อยู่กับลมให้ได้ต่อให้อยากสงบหรือไม่อยากสงบมันก็สงบไม่เกี่ยวกับความอยากหรือไม่อยากเลยอยู่ที่เหตุความอยากนี่เราอาศัยเพียงแค่เบื้องต้นเท่านั้นเฮ้ยวันนี้อยากปฏิบัติธรรมบูชาพระพุทธเจ้าพอนั่งปุ๊บก็ทิ้งไปเลยทีนี้ก็นี่อยากสงบพอนั่งปุ๊บก็ทิ้งไปเลยทีนี้ต่อให้อยากได้มันก็ไม่ได้เพราะเหตุเพราะผลจะสำเร็จขึ้นมาได้ก็เพราะเหตุมันถึงผลเท่านั้นไม่มีสิ่งอื่นเลยอยากได้ความสงบก็ต้องสร้างเหตุแห่งความสงบให้มันเกิดขึ้นก็ต้องรู้ว่ามันจะสงบจากอะไรบ้างเพราะอะไรมันถึงจะสงบต่อให้ไม่รู้ก็ตามหากเชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านปฏิบัติมาแล้วผู้ที่ท่านเดินมาก่อนแล้วดูลมเข้าไว้อัดลมเข้าไว้มีสติแนบแน่นอยู่กับลมแค่ทำแค่เนี้ยผลย่อมปรากฏขึ้นประจักษ์ในใจตนอยู่เสมอเลยแค่ทำตามเนี่ยทำมากมันก็ได้มากแหละทำน้อยมันก็ได้น้อยแหละไม่ทำมันก็ไม่ได้อยากบรรลุธรรมอยากบรรลุธรรมแต่ไม่เคยปฏิบัติธรรมไม่เคยศึกษาใจตนเลยจะบรรลุสิ่งใดได้การบรรลุจริงๆคือบรรลุใจตนนี่แหละเอาชนะกิเลสตัณหาในตนนี่เป็นผู้สมควรตรงต่อธรรมเท่านั้นมีคนดูอยู่นะมีค่ะ172ค่ะเป็นเอาเวลาฝึกดีไลฟ์สดนี่มันพูดได้ไม่เต็มปากไงมันไม่เหมือนมีแต่หมู่คณะพระถ้ามันมีแต่หมู่คณะพระเนี่ยมันจะพูดได้พิสดารกว่านี้มีออกไปข้างนอกพอมันออกไปข้างนอกปุ๊บนี่มันหลายภูมิจิตนี่มันหลายภูมิบางทีพูดธรรมะขั้นนี้อีกคนนึงยังฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยก็จะไปตีความไปอีกแบบหนึ่งโอ้ยยาแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันสำหรับแต่ละคนแต่ละภูมิจิตใช้ยาไม่เหมือนกันในการรักษาแต่คนไม่เป็นโรคนี้ปุ๊บแต่จะเอายาประเภทที่เราจ่ายให้โรคนี้ไปใช้อีกโรคหนึ่งจะได้รับโทษมันจะเป็นโทษมากกว่าแทนที่จะได้ประโยชน์อย่างเงี้ยบางคนต้องใช้ยาแรงวันนี้รู้สึกว่า
พูดหนักขึ้นของขึ้นเนี่ยของมันขึ้นต้องปฏิบัติให้ถึงจิตเนี่ยธรรมะนี่ต้องปฏิบัติให้ถึงจิตต้องเฝ้าดูอารมณ์ตัวเองกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยที่เราท่องกันอยู่เนี่ยรู้ๆกันอยู่เนี่ยสติปัฏฐานสี่เนี่ยกายเห็นกายในกายเห็นไหมคำว่ากายเนี่ยเห็นตั้งแต่กายก้อนธาตุสี่นู่นเข้าไปจนถึงเห็นลมเกิดลมดับลมแบบไหนเป็นยังไงเกิดเวทนาอย่างไงร่างกายเกิดเวทนาอย่างไงสภาวะของกายปรากฏขึ้นเป็นเวทนาอย่างไรมีทั้งฝ่ายเวทนาฝ่ายสุขเวทนาฝ่ายทุกข์เนี่ยล้วนแต่เป็นการเรียนเรื่องของกายในกายทั้งนั้นเวทนาไอ้นี่กายเวทนาเป็นยังไงเห็นเวทนาของกายเห็นเวทนาของจิตพูดง่ายคือสุขทุกข์เห็นอารมณ์นั่นเองมีความรู้สึกต้องเฝ้าสังเกตดูรู้สุขรู้ทุกข์เฝ้าสังเกตอาการที่มันเปลี่ยนแปลงของจิตของใจมันมีต้นสายปลายเหตุมันเกิดทั้งหมดแหละสุขกับทุกข์นะจะให้อยู่ดีมันเกิดขึ้นมาไม่มีทางมันมีที่ไปที่มามันหมดวันนี้ฉันจะสุขปื้ดอย่างนี้ไม่มีทางมันเกิดของมันเองมันมีต้นสายปลายเหตุในการเกิดทั้งหมดเลยจะให้มันดับมันก็มีต้นสายปลายเหตุในการดับของมันเช่นกันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยเวลาทุกข์เกิดขึ้นมาเอาให้ทุกข์มันหายไปสิหายไปทุกข์หายไปมันก็ไม่หายเพราะมันเหตุในการหายมันยังไม่ปรากฏขึ้นมันจะดับลงมันก็ดับลงด้วยตัวมันเองเหมือนกันทุกสุขก็เช่นกันไม่เห็นมันตั้งอยู่ถาวรได้ตลอดนี่เขาเรียกว่าเห็นความจริงของมันว่ามันเป็นของมันเองมันมีต้นสายปลายเหตุของมันทีนี้ก็อยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคนที่เข้าไปเห็นตัวนี้ได้ชัดแจ้งแค่ไหนเห็นจิตก็คือเห็นความคิดจิตในจิตเห็นความคิดเห็นความคิดตนเป็นอย่างไรจนเห็นเข้าไปถึงจนว่าเห็นว่ามันคิดเองไม่สามารถควบคุมบัญชาการสิ่งใดได้ในความคิดนั้นเห็นไหมเนี่ยทำในธรรมคือยังไงความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละที่สำคัญว่าเป็นเราอยู่เห็นสุขเห็นทุกข์เห็นตัณหาเห็นบ่อเกิดแห่งสุขเห็นบ่อเกิดแห่งทุกข์เนี่ยสติปัฏฐานสี่ล้วนอยู่ในลมเท่านั้นเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยก็เห็นแล้วว่าลมหายใจก็ไม่เที่ยงแล้วหายใจเข้าหายใจออกก็เห็นความคิดเกิดขึ้นความคิดดับลงแล้วก็เห็นความคิดก็ไม่เที่ยงแล้วผมจะบอกว่าต้องเรียนรู้อยู่บนฐานของลมหายใจเท่านั้นอย่าทิ้งลมเป็นอันขาดอาศัยลมนี่พัฒนาผู้รู้ให้มีกำลังมากขึ้นเมื่อผู้รู้มีกำลังมากขึ้นจะเป็นผู้ตามรู้ตามดูมากขึ้นจนมันมาเห็นตัวมันเองว่าใครล่ะเป็นผู้ไปดูสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ใครล่ะมันรู้ว่านี่คิดใครมันรู้ว่าสงบใครมันรู้ว่ามันไม่สงบใครมันรู้สุขใครมันรู้ทุกข์ใครอาศัยสภาวะหรืออาการต่างๆที่ปรากฏขึ้นย้อนเข้ามาหาตัวมันทั้งนั้นอาศัยสุขอาศัยทุกข์เพื่อย้อนเข้ามาหามันใครเป็นผู้สุขใครเป็นผู้ทุกข์
อาศัยความคิดเพื่อย้อนเข้ามาหาตัวที่มันเป็นรู้ความคิดใครเหล่ามันเป็นรู้ความคิดสิ่งไหนที่มันเป็นรู้ความคิดเนี่ยจนเข้ามาถึงตัวนี้จึงมาเห็นตัวนี้อย่างแจ่มแจ้งตัวนี้ถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วเอาล่ะทีนี้นั่นแหละโลกจะสั่นสะเทือนกันตรงนั้นแหละทีนี้เรียกว่าหมดกันละสิ้นสงครามโลกครั้งสุดท้ายถ้าตัวนี้เปิดเผยขึ้นมาเมื่อไหร่จับได้ไล่ทันแล้วทีนี้ไม่เป็นของลึกลับแล้วเป็นของแจ้งของเปิดเผยเป็นผู้รู้ตื่นเป็นผู้รู้อย่างแจ่มแจ้งแล้วทีนี้เพราะมันรู้ตัวมันเองทีนี้นี่หมดปัญหาทำไมไม่รักษาตัวนี้ล่ะทีนี้จะเที่ยวไปวุ่นวายกับของข้างนอกทำไมเนี่ยแม้แต่ความคิดก็เป็นของข้างนอกพอเข้ามาถึงตรงเนี้ยก็เรียกว่าเข้าถึงต้นตอทั้งหมดทั้งมวลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมลงมาตรงนี้แล้วมันออกจากตรงนี้หรือเรียกว่าจิตครูบาอาจารย์ท่านสมมุติเรียกว่าจิตให้แต่ในพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้พูดเรื่องว่าจิตท่านพูดว่าสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้นไม่มีนามรูปบัญญัติไม่มีภาษาบัญญัติสิ่งนี้แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้แต่ไม่ปรากฏรูปร่างลักษณะว่าเป็นอย่างไรถูกไหมตัวเนี้ยไม่เคยเห็นเลยว่ามันสีดำสีขาวมันเป็นก้อนลักษณะกลมๆเพราะฉะนั้นไอ้คนที่บอกว่าจิตเนี่ยเป็นก้อนกลมๆเป็นดวงเนี่ยนั่นแหละคือมิจฉาทิฏฐิเป็นความเข้าใจผิดผมก็เคยคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นมาก่อนแล้วเพราะว่าไปถ่ายรูปได้โอ้โหติดจิตเทวดาว่ะเป็นดวงหรือยังคิดอย่างนั้นอยู่เหรอมาอยู่นี่ได้ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นความคิดที่ผิดแล้วเพราะจิตจะไม่ปรากฏรูปร่างลักษณะรูปพรรณสันฐานไม่สามารถมีนามรูปบัญญัติสิ่งนี้ได้ไม่มีสมมุติใดๆจะไปบัญญัติว่ามันต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ตื้นลึกหนาบางเท่านี้เพราะวัตถุสิ่งอื่นเราสามารถอธิบายได้แต่สิ่งนี้ไม่สามารถอธิบายได้มันไปอยู่กับสิ่งไหนมันจะเป็นสิ่งนั้นมันไปอยู่กับความคิดมันจะกลายเป็นความคิดมันมาอยู่กับความรู้สึกมันจะกลายเป็นความรู้สึกของแขนมันมาอยู่ที่หัวมันจะกลายเป็นหัวมันอยู่ในก้อนเรานี่ในก้อนนี้มันจะกลายเป็นเราทันทีมันจะกลายเป็นอย่างนี้ทันทีเลยลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะสิ่งนี้เมื่ออยู่กับสิ่งใดมันจะกลายเป็นสิ่งนั้นแต่มันจะไม่เคยเปิดเผยตัวมันเองเลยจนกว่าผู้ที่ฝึกสติจนแนบแน่นเป็นมหาสติจนมีสติมีกำลังมากที่จะแยกมันออกมาดูว่ามันเป็นหน้าตาอย่างไงตัวนี้แต่ขนาดแยกมันออกมามันยังไม่ปรากฏรูปร่างหน้าตาเลยแต่รู้อยู่เห็นอยู่รู้แต่พูดไม่ได้เนี่ยนะไม่รู้จะเอาสิ่งไหนไปพูดมันไอ้ตัวนี้เห็นไหมไม่มีหรอกจิตจะเป็นดวงวิญญาณเนี่ยนะเขาตัวอะไรนี่ว่าคุณมาตุ้ยมาจังไหนมันน่าตลกอยู่นะดวงจิตว่ะน่าเห็นไหมเพราะภาษามาบีบคั้นว่าดวงจิตคำว่าดวงนี่ก็คือเป็นลักษณะกลมๆเป็นแสงสว่างนะมันจึงหมายว่าจิตเป็นแสงสว่างเป็นกลมๆพอไปเห็นแสงสว่างจ้าขึ้นก็ว่านั่นแหละจิตผมนี่เห็นมาแล้วผมนี่เห็นมาแล้วผมจนอุทานว่านี่เหรอจิตเพราะมันสว่างสวยไปหมดพระอาทิตย์เป็น100 ดวงก็ยังไม่สว่างเท่ามันสว่างจ้าไปหมดเลยแล้วก็ว่านี่เหรอจิตเป็นนี่เหรอจิตไอ้ตัวนี้เหรอจิตเนี่ย
ทีนี้มันถูกย้อนกลับมาเห็นตัวมันเองว่าอ้าวแล้วใครแหละไปรู้ว่านั่นคือจิตแค่นั้นแหละมันดับเพิบไปหมดเลยมันเหมือนโดนจับได้มันเหมือนคนที่มันปกปิดตัวเองแล้วถูกเปิดเผยมาตลอดเวลามันปกปิดตัวเองไว้ตลอดเวลาแล้วมันถูกเปิดเผยในชั่วขณะนั้นเห็นไหมแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเอาคำใดไปบัญญัติสิ่งที่พบนี้ได้เนี่ยพอมันถูกย้อนกลับมามันเห็นมันอาศัยสิ่งนั้นย้อนกลับมาเห็นมันที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าสิ้นสุดแล้วเห็นความจริงของมันอย่างแจ่มแจ้งถูกจับได้พูดง่ายคือจบเกมอ่ะเหมือนเราเล่นโป้งแปะนะเล่นซ่อนแอบแล้วมันถูกเปิดเผยแล้วจบแล้วจบเกมแล้วอย่างนั้นถ้าจะพูดคร่าวๆนะอย่าให้มันเป็นสัญญานะตัวนี้พูดให้ฟังนี่ไม่มีหรอกจิตเป็นดวงอ่ะไม่มีหรอกนิพพานเป็นเมืองอ่ะผมเชื่อว่าหลายคนเชื่อว่าโอ้ยจะไปนิพพานเป็นเมืองผมเคยคิดนะสมัยก่อนเนี่ยนิพพานนะผมคิดว่านิพพานเนี่ยมันคงเป็นเมืองหนึ่งมีแต่พระอรหันต์อยู่กันนะคงเป็นเมืองที่สงบร่มเย็นนะเพราะมีแต่พระอรหันต์อยู่ผมก็เคยคิดอย่างนั้นเมื่อก่อนนะแต่มันเชื่ออย่างนั้นจริงๆด้วยนะผมยังถกเถียงกับครูบานัทเลยว่าพระอรหันต์นี่ท่านจะไปอยู่ไหนกันนะครูบานัทก็บอกไปอยู่ในป่าต้องไปอยู่ในป่าว่าตายไปแล้วต้องไปอยู่ในป่าเพราะว่าท่านชอบไปในป่ามันที่สงบสงัดว่ามีคนคิดอย่างนี้เหมือนผมไหมผมเคยคิดอย่างนี้มาก่อนนะผมก็ขำตัวเองอยู่ผมคิดไม่ได้ยังไงวะแต่เมื่อก่อนก็เชื่อนะท่านคงมีอีกมิติหนึ่งยิ่งปรุงไปต่อนะมันคงเป็นอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ในป่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่อยู่ในป่าผมก็เคยเชื่ออย่างนั้นนั่นเป็นความเชื่อไม่ใช่ความจริงพระพุทธเจ้าเปรียบสภาวะนิพพานท่านเปรียบเหมือนกองไฟท่านชี้ใส่กองไฟว่านั่นไฟมันลุกอยู่นั่นเห็นไหมเห็นไฟที่มันดับลงไปสามารถบอกได้ไหมว่าไฟนั้นไปไหนบอกไม่ได้บอกไม่ได้เลยเอาเมื่อกี้ไฟก็มีอยู่นี่ไฟมันหายไปไหนล่ะไปอยู่ที่ไหนนั่นแหละพระพุทธเจ้าพูดไว้แค่นั้นเองสภาวะนิพพานไม่มีเราเปรียบเป็นเมืองนั่นเมืองนี้ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าสวรรค์ชั้นนิพพานสอนมาได้ยังไงสวรรค์ชั้นนิพพานเป็นสวรรค์ชั้นที่อยู่สูงกว่าพรหมวะเป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดวะพูดมาได้ยังไงงั้นเมืองนิพพานก็เป็นอัตตาเดี๋ยวต้องมีเมืองสิในเมื่อมีอัตตามีเมืองเป็นเมืองหนึ่งมันก็ต้องตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์สิสิ่งนี้เกิดขึ้นมาสิ่งนั้นต้องดับลงไปในเมื่อมันมีอยู่มันต้องดับแสดงว่านิพพานก็ไม่เที่ยงอ่ะทีนี้นิพพานมันจะเที่ยงได้ยังไงทีนี้นี่เมื่อไม่เที่ยงมันก็ทุกข์เหรอทีนี้เอาสิใครจะมาเถียงล่ะเราจะออกจากความไม่มีไม่เป็นได้ยังไงนิพพานน่ะเที่ยงถ้ามันไม่มีคนเข้านิพพานไม่มีใครเข้านิพพานแต่เป็นสภาวะนิพพานนั่นเที่ยงมันจึงเที่ยงสิจึงเข้าถึงสภาวะไม่เกิดอีกพูดไปยิ่งจะงงไปนะผมแต่คนเข้าถึงนี่นะผมบอกได้เลยว่ามันพูดคำเดียวกันหมดนะทิ้งไปซะความเชื่อผมว่าความเชื่อไม่ต้องญาติโยมที่ฟังอยู่นะเราเชื่อว่าหลายคนเข้าใจอย่างนี้ว่านิพพานเป็นเมืองให้ค้นหานิพพานในใจนี้
ค้นหาสวรรค์ในใจนี่ค้นหานรกในใจนี่อย่าไปค้นหาข้างนอกแล้วมันไกลอนุบาลมากเลยนรกสวรรค์ข้างนอกนั่นน่ะอนุบาลถ้าหวังพ้นทุกข์จริงๆนี่ค้นหาข้างในนี่หานิพพานข้างในนี่หาพุทธะข้างในนี่อย่าไปหาข้างนอกไม่เจอหรอกไม่มีทางเจอถ้าไปหาข้างนอกสวรรค์นรกนิพพานพรหมโลกทุกภพทุกภพที่บัญญัติไว้อยู่ข้างในนี้ค้นหาข้างในนี้จะรู้เลยว่าตัวเองอยู่ภพไหนภูมิไหนจะแจ้งที่สุดคืออยู่ในนี้อย่าไปหาข้างนอกหากรู้ข้างในนี้ข้างนอกมันย่อมรู้จะเห็นเลยทำเครื่องรับตัวเองให้เกิดขึ้นข้างนอกจะปรากฏขึ้นให้เห็นอยากเห็นอะไรก็ได้เห็นหมดทีนี้ให้เหมือนข้างในนี้นี่ให้เหมือนในนี้นี่พระอรหันต์อยู่ในนี้เปรตอสุรกายก็อยู่ในนี้นี่ในใจนี่ตัวนี้นี่ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยนี่แหละของแท้มันอยู่นี่ไม่ต้องเอามาหลอกล่อกันหรอกเอานรกสวรรค์มาหลอกล่อกันนะปฏิบัติธรรมไปพบพระพุทธเจ้าอย่างนี้มันจะมาติดเบ็ดตัวเองนี่สิปัญหามันนะยุคนี้มันต้องพูดความจริงกันแล้วผู้รับได้ก็รับผู้ที่พร้อมที่จะรับความจริงได้ก็ได้ประโยชน์มหาศาลถ้าใจมันมุ่งไปทางพ้นทุกข์อยู่มันย่อมเข้าใจในสิ่งที่แสดงออกไปเพื่อสิ่งใดมันจะมาเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาหลอกมาล่อมันจะติดกับดักเรื่องภพเรื่องชาติติดกับดักเรื่องนรกสวรรค์ติดกับดักเรื่องอภินิหารติดไปหมดมั่วไปหมดเลยเหมือนคำที่หลวงตาพูดเหมือนไก่เตะไหมมั่วไปบัดแกก็บอกบาดนี่ใส่เวลากระโดดในการแกะโอ้ยพอที่แกะออกได้ไก่เตะไหมมุนอุ่ยบุยแท้ที่มันง่ายๆเองไม่ได้ยากเลยปลุกสติให้ตื่นปลุกสติให้ตื่นมีสติตัวเดียวมีครบทุก84,000พระธรรมขันธ์นี่ครบอยู่ในสตินั่นแหละปลุกสติให้มันตื่นเถอะหากมีสติทำชั่วไม่ได้หรอกคนเรานะเพราะมันจะมาพร้อมกับจิตสำนึกดีคนเราเกิดมารู้ดีรู้ชั่วอยู่แล้วรู้ถูกรู้ผิดอยู่แล้วโตมาขนาดนี้ไม่มีใครหรอกที่ไม่รู้ถูกรู้ผิดคนที่เข้ามาบวชอย่างนี้แต่ทำยังไงปลุกสติให้มันตื่นขึ้นเท่านั้นเองให้มันกำกับตัวนี้ให้ได้นี่สติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดพูดยังไงก็พูดแต่เรื่องสตินี่ไม่ให้พูดเรื่องอื่นทำทั้งหมดก็พูดแต่เรื่องสติไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยวันนี้ก็หมดเวลาสมควรนะผมว่านะพูดไปก็จะหนักไปหน้านะตี5:40นะค่อยห่มผ้านะถ้ามีคนหนึ่งห่มก่อนพวกก็ห่มด้วยกันหมดนะตี5:40ยิ่งรีบเลยพระใหม่จะห่มไม่รอก็ได้นะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนซ้อมไม่ก็ได้นะแต่ตี5:40เราค่อยไปห่มผ้ากันวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะหมู่คณะเราฟังไปฟังซ้ำอีกรอบทำความเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไปว่าผมพูดนี้ถูกหรือผิดไปทำความเข้าใจอีกรอบนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษานี่สำคัญที่สุดนะภาษาเนี่ยบางทีภาษาคำว่ามะม่วงของเราเนี่ยกับมะม่วงของคนอื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะทั้งที่พูดเรื่องเดียวกันคำเดียวกันนะถูกไหมมะม่วงเราเนี่ยกับมะม่วงของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเลยบางคนเอาไปจำเงาะมาเป็นมะม่วงก็ได้นี่ยิ่งหนักไปเลยนะไปจำเงาะมาเป็นมะม่วงเนี่ยพูดมะม่วงอยู่แต่ภาพแต่ความรู้สึกเป็นเงาะความรู้เป็นเงาะนี่มันเป็นเรื่องของภาษาเราต้องทำความเข้าใจในภาษาให้มันแจ่มแจ้งก่อน
เพื่อที่จะมาเทียบเคียงสภาวะไอ้ตัวนามธรรมนี้ได้ไม่งั้นนี่งงกันตาแตกเลย ฟังธรรมมาก็จะตีกันมั่วซั่วแล้วทีนี้ภาษาเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ